คอยรู้สึกตัวไว้อ่านใจตัวเองให้ออกใจเราชอบหนีไปเที่ยวทิ้งร่างกายหนีไปที่อื่นหนีไปดูคนอื่นหนีไปฟังสิ่งอื่นหนีไปคิดใจเป็นของดีของวิเศษประจำตัวเราให้ดูแลรักษาให้ดีเราจะมีความสุขใครๆก็อยากได้ความสุขแต่ก็รู้จักเฉพาะความสุขที่อยู่ข้างนอกไปดูหนังแล้วมีความสุขไปฟังเพลงแล้วมีความสุขไปดูซีรีส์ไปเม้าท์มอยเพลินไปวันหนึ่งบอกว่าเนี่ยเป็นการใช้ชีวิตให้คุ้มค่าหลวงพ่อมีญาติคนหนึ่งนะที่จริงเป็นญาติแม่ชี ตอนสาวๆชอบเที่ยวชอบเล่นดึกตื่นไม่ค่อยนอนฟังเพลงฟังอะไรเพลินไปทุกวันบอกเนี่ยเป็นกำไรชีวิตของเขาความสุขของเขาสุดท้ายไอ้ความสุขอย่างนั้นมันว่างเปล่ามันไม่มีอะไรหลอกความสุขของโลกและกามสุขเหมือนยาเสพติดท่านเหมือนกัญชาอะไรนะกินเข้าไปแล้วว่าอารมณ์ดีชั่วครั้งชั่วคราวหมดฤทธิ์กัญชาแล้วก็ไม่ปกติคนโบราณนะเขาเห็นคนไหนสูบกัญชาเยอะๆนี่ไอ้พวกบ้ากัญชาเขาไม่ได้ยกย่องนะพวกกระท่อมกับพวกบ้ากระท่อมดูไม่ปกติให้กามาสุขนะมันก็เหมือนเราไปเสพของพวกเนี้ยสนุกสนานรื่นเริงชั่วครั้งชั่วคราวพอหมดฤทธิ์ยาก็หงอยเสื่องซึมอยากได้ความสุขก็ต้องรู้ความสุขที่สูงที่สุดไม่มีอะไรเหมือนเลยคือความสงบของจิตใจพระพุทธเจ้าบอกว่าสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีนี่เป็นภาษาสมัยรัชกาลที่5นะถ้าพูดอย่างนี้ให้เข้าใจง่ายๆก็คือความสุขให้ความสงบให้ความสุขมากที่สุดไม่มีอะไรเหมือนสงบทำยังไงจะสงบคนส่วนหนึ่งก็คิดว่าความสงบต้องอยู่ที่สิ่งแวดล้อมบอกจะสงบได้ยังไงบ้านอยู่ในเมืองมีเสียงกระทึกทั้งวันเลยกลางวันก็เสียงรถวิ่งโครมครามเสียงโฆษณาเสียงอะไรกลางคืนมีเสียงในร้านคาราโอเกะอะไรนะเดี๋ยวนี้มาถึงแถววัดนี่แล้วตอนหลวงพ่อมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆแล้วคืนนี้เงียบกริบเลยเดี๋ยวนี้กลางคืนก็มีเสียงเพลงเสียงคนร้องคาราโอเกะอะไรต่ออะไรเนี่ยความสุขนี่ถ้าคนไม่เข้าใจนะภาวนาไม่เป็นนะก็คิดว่าเราใจสงบได้ต้องอยู่ในที่สงัดจริงๆไม่มีสิ่งกระทบ
สถานที่ซึ่งสงัดจริงๆไม่มีสิ่งกระทบสิ่งเร้าอะไรพวกนี้มันหาไม่ได้แล้วนะทุกคนทุกแห่งก็เต็มไปด้วยบ้านคนเต็มไปด้วยร้านค้าชุมชนงั้นเราอย่าไปหวังว่าเราจะสงบได้นะถ้าอยู่ในที่ที่สงัดจริงๆเราต้องมาฝึกจิตฝึกใจตัวเองตัวนี้สำคัญกว่าถ้าเราฝึกจิตของเราดีนะเราอยู่ตรงไหนที่ตรงนั้นก็เป็นที่สงบมีคำสอนอันหนึ่งนะบอกพระอรหันต์เนี่ยท่านอยู่ตรงไหนที่ตรงนั้นก็เป็นที่สัปปายะทั้งหมดเราฟังอย่างนี้เราก็ฟังออกนอกอีกงั้นเราต้องไปเที่ยวหาพระอรหันต์แล้วไปอยู่กับพระอรหันต์เราไปอยู่กับพระอรหันต์ก็ไม่สงบหรอกตามวัดตามวาเมื่อก่อนนะวัดครูบาอาจารย์นะโอ้ยคนเข้าไปเยอะแยะเลยบางทีก็มีพวกเขาเรียกอรหันต์ทัวร์นั่งรถทัวร์กันไปตะเวนเข้าวัดนั้นออกวัดนี้บอกไปทำบุญกับพระอรหันต์ไม่เห็นมันจะสงบตรงไหนเลยในวัดน้ำก็เจียวจ้าวไปหมดคนเยอะแยะงั้นที่บอกว่าพระอรหันต์อยู่ตรงไหนที่ตรงนั้นสัปปายะสัปปายะสำหรับท่านคือท่านอยู่ตรงไหนจิตท่านก็สงบเพราะจิตของท่านฝึกมาดีแล้วท่านก็มีความสุขส่วนพวกกระทั่งพวกเข้าวัดนะเข้ามาแล้วก็วุ่นวายไม่เลิกนะมันก็ไม่สงบหรอกเข้าวัดแล้วบางทีกิเลสเยอะกว่าเก่าอีกดูถูกคนที่ไม่ได้เข้าวัดว่าเป็นพวกไม่มีศีลธรรมสู้ฉันไม่ได้เพราะฉะนั้นความสงบจริงๆนะอย่าไปหาความสงบข้างนอกให้ทวนเข้ามาหาความสงบภายในของเราเองถ้าเราฝึกดีแล้วฝึกจิตดีแล้วอยู่ตรงไหนเราก็สงบได้เวลาเราไปอยู่ในที่ที่คนพลุกพล่านวุ่นวายเจียวจ้าวนะหลวงพ่อตั้งแต่ตอนเป็นโยมนะไม่ใช่พระอรหันต์นะแต่ว่าชอบภาวนาตอนเป็นโยมเนี้ยเข้าไปในที่ที่คนเยอะๆเขาเฮฮาเขาหลงอะไรนะใจเรารู้สึกสงัดมันเงียบอยู่ข้างในนะสงบอยู่ข้างในข้างนอกที่กำลังกระโดดโลดเต้นวุ่นวายนะเหมือนภาพลวงตาที่กำลังเกิดขึ้นเท่านั้นเองใจเราก็สงบมันเหมือนอยู่คนเดียวท่ามกลางความวุ่นวายได้ความสุขอย่างนี้ถ้าไม่เคยภาวนาไม่เคยลิ้มรสนะจะไม่รู้ว่ามันเป็นความสุขที่อัศจรรย์มากเป็นความสุขที่ไม่อาศัยคนอื่นไม่อาศัยสิ่งอื่นไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้ถ้าเราอยากลิ้มรสความสุขอย่างนี้นะเราก็ต้องมาหัดเดินในเส้นทางที่พระพุทธเจ้าพาเดินตั้งอกตั้งใจรักษาศีลถ้าเรารักษาศีลได้มั่นคงนะใจเราก็จะเริ่มสงบสงัดไประดับหนึ่งเพราะใจที่ไม่มีศีลเมื่อเราไปทำผิดศีลใจเราจะยิ่งฟุ้งซ่านอย่างเราโกรธใครสักคนเนี่ยจิตมันโกรธห้ามไม่ได้เราก็ดูของเราไปแต่เราไม่ไปว่าเขาไม่ไปทำร้ายเขาใจที่โกรธนะเราดูไปแล้วมันก็หายแต่ถ้าเราไปด่าเขาไปทำร้ายเขาเนี่ยเราสร้างปัญหาต่อเนื่องระยะยาวอีกมากมายเลยอาจจะต้องไปขึ้นศาลไปติดคุกหรือถ้าเขาไม่ฟ้องร้องอะไรนะเขาก็เกลียดเราเวลาที่เราเข้าไปในสถานที่ที่มีแต่คนเกลียดเรา
ใจเราจะไม่มีความสุขนะถ้าเราเข้าไปในที่ที่มีแต่คนให้ความรักความเมตตาเราใจเราอบอุ่นนะงั้นโทษภัยของการผิดศีลนะถึงยังไม่ผิดกฎหมายแต่ผิดศีลนะมันก็ทำให้ใจของเราว้าวุ่นอย่างพวกชอบวิจารณ์นะทางโซเชียลเขียนวิจารณ์โน่นเขียนวิจารณ์นี่มันเป็นการมุสาวาทมุสาวาทยังไงก็เราเขียนความจริงว่ารัฐบาลนี้โกงอย่างนั้นโกงอย่างนี้นักการเมืองคนนั้นเลวอย่างนั้นอย่างนี้มันเรื่องจริงทั้งนั้นแล้วเป็นมุสาวาทยังไงมันเป็นมุสาวาทน้อยๆนะคือเราเพ้อเจ้อฟุ้งซ่านเราไปเขียนด่าเขานะเขามาอ่านไหมเขาก็ไม่ได้มาอ่านเราเขียนเองนะอ่านเองหรือคนซึ่งเป็นพวกเดียวกับเรามาอ่านโอ้โหสะใจใจที่สงบอยู่นะไปอ่านเรื่องพวกนี้เขาก็ฟุ้งซ่านหลวงพ่อสมัยเป็นฆราวาสทำงานเนี่ยต้องใช้ข่าวเยอะต้องอ่านพอออกมาบวชหลีกเลี่ยงการอ่านข่าวเลยหลังๆนี่ก็จำเป็นนะต้องรู้สถานการณ์รู้อะไรบ้างแต่อ่านแล้วใครจะโกงใครจะอะไรนะเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของพระไม่เกี่ยวเราออกจากโลกแล้วถ้าพระไปเล่นการเมืองวิจารณ์การเมืองนะผ้าเหลืองร้อนทำไมผ้าเหลืองร้อนเมื่อใจมันร้อนไม่มีความสุขเลยอย่างพระชอบไปดูอะไรสวยๆงามๆนี่ก็ผ้าเหลืองร้อนเหมือนกันจิตมันเกิดราคะก็ไม่มีความสุขไม่ดูสิ่งที่ยั่วกิเลสได้ก็ดีที่สุดไม่ฟังสิ่งที่ยั่วกิเลสได้ก็ดีที่สุดนะไม่คิดถึงเรื่องที่ยั่วกิเลสได้ยิ่งดีอย่างเลยใจเราอย่างนี้เรียกเรามีศีลมีความเป็นปกติในใจของเราเองให้ใจเราเป็นปกติไม่แกว่งขึ้นแกว่งลงมีความสุขมีความสงบระดับหนึ่งแล้วถ้าเราฝึกสมาธินะเราก็จะได้ความสุขความสงบมากขึ้นไปอีกสิ่งที่เรียกว่าสมาธิมันมี3 ระดับอันหนึ่งเรียกคณิกะสมาธิคือสมาธิชั่วขณะอันหนึ่งคืออุปจารสมาธินะสมาธิที่สูงขึ้นไปแต่ยังไม่ถึงฌานอันที่3เรียกอัปปนาสมาธิสมาธิที่จิตสงบระงับแน่วแน่อยู่ในอารมณ์เดียวนะเป็นฌานทรงฌานขึ้นมาสมาธิทั้ง3อย่างนะมันให้ความสุขได้เสมอแหละอย่างถ้าเราหัดมีสติรู้ทันใจของตัวเองเป็นขณะไปนะขณะที่มีสติระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมของตัวเองอยู่ขณะนั้นมีสมาธิเกิดร่วมด้วยเสมอนะถ้าเรามีสัมมาสติเกิดขึ้นเมื่อไหร่สัมมาสมาธิจะเกิดร่วมด้วยเสมอถ้าสติเราระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมที่กำลังเป็นอยู่สมาธิก็เกิดร่วมเป็นคณิกะสมาธินี่ถ้าเราหัดดูไปเรื่อยๆนะเราจะพบสภาวะบางอย่างอย่างใจเราหนีไปคิดเรารู้ใจเราถลำไปเพ่งเรารู้เนี่ยหัดดูเรื่อยๆไปดูไปสบายๆถึงจุดหนึ่งบางทีมันมีความสุขนะผุดขึ้นในใจเราผุดขึ้นมาเป็นระยะนะดูไปช่วงหนึ่งก็มีความสุขผุดขึ้นมาโชยขึ้นมานะใจก็ลิ้มรสความสุขของสมาธิ
นี่ขนาดว่าไม่ได้เข้าฌานนะถ้าถึงระดับฌานสุขมากกว่านั้นถ้าจิตเข้าถึงระดับฌานเนี่ยความสุขมันซาบซ่านมันอิ่มเอิบทุกขุมขนเลยนะมันเหมือนเราไปอาบน้ำเย็นๆแล้วอากาศร้อนเงี้ยเราได้ไปอาบน้ำเย็นๆสบายชุ่มชื่นทุกขุมขนเลยเนี่ยความสุขจากการที่ได้สมาธิระดับเข้าฌานระดับอัปปนาส่วนความสุขระดับคณิกาเนี่ยคล้ายๆอากาศร้อนๆแล้วได้กินน้ำเย็นแก้วหนึ่งก็มีความสุขมันแต่มันเย็นได้เดียวๆถ้าระดับฌานนี่เหมือนเราอากาศร้อนเราได้อาบน้ำเย็นๆมันเย็นทั้งตัวเลยตั้งแต่ปลายผมถึงปลายเท้ามันก็เป็นความสุขที่ประณีตมากขึ้นทำไมทำสมาธิแล้วจิตใจมีความสุขเพราะหลักของสมาธิคือการน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวนะอย่างต่อเนื่องอารมณ์นั้นต้องไม่ยั่วกิเลสคือกระตุ้นให้จิตวุ่นวายถ้าเราอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขใจก็ไม่วอกแวกใจก็ได้พักผ่อนแทบสงบใจที่ไม่สงบเพราะมันวิ่งซ่านไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเหน็ดเหนื่อยนี่ถ้าเราน้อมจิตมาอยู่ในอารมณ์เดียวใจไม่วิ่งพล่านไปทางโน้นทางนี้นะใจก็ได้พักผ่อนใจมีความสุขมีความสงบถึงเราเป็นฆราวาสเราก็ควรจะให้มีสมาธิควรจะได้ริมรสความสุขจากสมาธิบ้างถึงเวลาแบ่งเวลาไว้ถึงเวลานะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมน้อมจิตให้อยู่ในอารมณ์เดียวที่เป็นกุศลนะอย่างเรานึกถึงพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้านึกถึงไม่รู้จักนึกไม่ออกนะเราก็อาจจะนึกถึงพระพุทธรูปสวยๆสักองค์หนึ่งองค์ที่เราชอบนะความสวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนชอบพระศิลปะอย่างนี้บางคนชอบเงี้ยเราก็นึกถึงพระไปแล้วก็พุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างทำไปช่วงหนึ่งนะอย่าไปบังคับจิตถ้าจิตเราชอบพระพุทธรูปองค์นี้เรานึกถึงแล้วเรามีความสุขนึกไปเรื่อยๆความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิถ้าใจเรามีความสุขอยู่ในอารมณ์ใดหนึ่งเช่นมีพระพุทธรูปสวยงามอย่างพระชินราชเนี่ยท่านสวยเรานึกถึงนะใจเราก็มีความสุขพอใจเรามีความสุขใจเราก็ไม่ต้องวิ่งพล่านไปหาความสุขที่อื่นเมื่อใจเราไม่วิ่งพล่านไปที่อื่นใจอยู่ในอารมณ์เดียวสมาธิมันก็เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราหาอารมณ์ที่เรามีความสุขนะแล้วเราก็ไปอยู่ด้วยหรือบางทีอย่างหลวงพ่อสมัยก่อนนะตอนเด็กๆนะหลวงพ่อฝึกอานาปานสติหายใจออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทหายใจออกโททำแล้วมีความสุขจิตอยู่ในอารมณ์เดียวคือการหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไม่วอกแวกไปที่อื่นสมาธิก็เกิดจิตมีความสุขถึงไม่ได้เข้าฌานอะไรนะจิตก็มีความสุขว่าเราควรจะให้รางวัลกับชีวิตให้การดูหนังฟังเพลงแล้วบอกเป็นรางวัลของชีวิตนะมันไม่ใช่รางวัลที่ดีอะไรนักหนาหรอกดูไปเดี๋ยวก็ลืมแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปหาอย่างอื่นดูต่อวิ่งพล่านไปเรื่อยๆเหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยถ้าเรารู้จักน้อมจิตมาอยู่ในอารมณ์เดียวนะที่มันเป็นกุศลนะ
น้อมจิตไปอยู่ด้วยสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างทำไปเถอะนะจิตมันจะมีความสุขขึ้นมาเองมันสงบแล้วมันก็มีความสุขนะหรือนึกถึงพระธรรมนะนึกถึงพระธรรมเราวาดภาพไม่ออกพระธรรมหน้าตาเป็นยังไงนะถ้านึกถึงพระสงฆ์เราก็ยังโมเมนึกถึงองค์นั้นองค์นี้นะพระสงฆ์ไม่ได้จำแนกว่าองค์นั้นองค์นี้นะพระพุทธเจ้าก็คือพระพุทธเจ้าไม่ได้จำแนกว่าคือพระพุทธรูปองค์นั้นองค์นี้เพียงแต่เราอาศัยสัญลักษณ์อะไรที่เราคุ้นเคยเราเข้าไปอยู่ด้วยอย่างคิดถึงพระพุทธเจ้าคิดไม่เป็นก็คิดถึงพระพุทธรูปที่เราชอบคิดถึงพระสงฆ์เราไม่รู้จักพระสงฆ์จริงพระสงฆ์จริงๆก็คือพระอริยบุคคล8จำพวกคือโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลนี่1คู่สกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผลนี่คู่ที่2อนาคามีมรรคอนาคามีผลนี่คู่ที่3อรหัตมรรคอรหัตผลนี่คู่ที่4เราไม่ได้มีภูมิจิตภูมิธรรมที่จะรู้นะว่าพระอริยะอยู่ตรงไหนพระอริยะไม่ได้อยู่ที่ตัวคนไม่ได้อยู่ที่เนื้อหนังหรอกจะอยู่ที่ความบริสุทธิ์ของจิตซึ่งดูยากเราก็โมเมเอานะนึกถึงองค์นี้แล้วก็นึกว่าเป็นพระอรหันต์นึกถึงแล้วมีความสุขใจไม่วอกแวกไปที่อื่นก็คล้ายๆนึกถึงพระพุทธรูปสักองค์หนึ่งแหละนะหรืออย่างพระธรรมนะเมื่อก่อนหลวงพ่อเคยสงสัยนะจะพิจารณาพระธรรมจะอยู่กับพระธรรมจะอยู่ยังไงดีหลวงพ่อก็ใช้วิธีนึกถึงหัวข้อธรรมะอันใดอันหนึ่งขึ้นมาแล้วพิจารณาธรรมะหัวข้อนั้นนะทำใจสบายค่อยๆพิจารณาไปพิจารณาไปจิตไม่ได้วอกแวกไปที่อื่นนะจิตก็สงบพิจารณาไปเรื่อยๆนะเกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูกเกิดความสงบเกิดความสุขที่มหาศาลเลยนะเนี่ยการที่เราจะทำความสงบของจิตนะเลือกอารมณ์ที่เราทำได้นะอารมณ์อันเดียวนะที่เราไปอยู่ด้วยแล้วมีความสุขและใจเราเป็นบุญเป็นกุศลนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยใจเราเป็นบุญเป็นกุศลเราไปงานศพไม่ใช่ไปนั่งคุยกันทุกวันนี้เห็นตามวัดต่างๆนะงานศพเหมือนงานชุมนุมศิษย์เก่าหรืองานสังสรรค์งานรวมญาติคุยกันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กพระมีหน้าที่สวดก็สวดไปโยมมีหน้าที่เมามอยคุยกันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กก็คุยไปพอพระสวดจบหนึ่งก็สาธุทีหนึ่งยกมือไหว้แล้วก็คุยกันต่อเนี่ยไร้สาระที่สุดเลยทำไมไม่โฉมโอกาสทำสมาธิให้เกิดขึ้นถ้าพิจารณาไปไอ้คนที่มันนอนอยู่ในโรงนั้นมันกำลังสอนธรรมะเรานะก่อนที่เขาจะอยู่ในโรงแล้วเขาก็เดินออกมาอย่างพวกเราเนี้ยยืนเดินนั่งนอนทำโน่นทำนี่แบบเดียวกับพวกเรานี้แหละที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยแล้วตอนนี้เขาไปอยู่ในโรงแล้วเห็นพรรคพวกมาอยากจะทักทายด้วยเพื่อนก็ไม่ได้ยินมีคนเข้าไปงานศพรุ่นพี่ที่รู้จักนะคนหนึ่งอีตาคนนั้นเขาเป็นอะไรไวรัสบีแล้วเป็นมะเร็งตับตายรุ่นแรกๆก็ศพไปไว้ที่วัดพอมีคนไปเยี่ยมนั้นดีใจดีใจโดยเฉพาะรู้ว่าคนนี้ภาวนาคนนี้มองเห็นผีพวกเห็นผีมีนะมีเยอะแยะเลยส่วนพวกเห็นกิเลสตัวเองมีน้อยกว่าพวกเห็นผีอีกนะนี่มีคนเห็นผีเข้าไปโอ้ยดีใจกระโดดเข้ามาอยากเข้ามากอดนะดีใจเพราะว่าคุยกับใครเขาไม่รู้เรื่องเลย
เจอคนที่จะพูดกันได้อีตาคนนั้นก็ตกใจนะผีก็โดดเข้ามาเอาเท้ายันโครมนะโอ้โหผีงอนตุ๊บป่องเลยนะกลับขึ้นไปในโรงพยายามจะนอนลงไปนะให้กายทิพย์เนี่ยมันซ้อนกับกายเนื้อพยายามจะนอนนะเผื่อจะลุกขึ้นมาได้ดูสิไม่ยอมตายนะยังรักยังหวงแหนร่างกายนี้อันนี้คือภูมิของเปรตเป็นภูมิของเปรตนี่ถ้าเราไม่ได้มีหูทิพตาทิพนะเราก็ดูเอาคนนี้เมื่อก่อนมีชีวิตนะก็กระโดดโลดเต้นเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจพอถึงตรงนี้ทุกอย่างที่เคยครอบครองกระทั่งร่างกายตัวเองก็ถูกเอาไปใส่โลงไว้แล้วใส่กล่องไว้ทุกวันนี้ไม่ต้องฉีดยาไปใส่ตู้เย็นไว้ที่วัดมีนะตู้แช่เนื้อได้นะแต่ว่าคงไม่เอาไปใส่ผีไว้หรอกเนี่ยใส่ไว้เสียดายร่างกายนี่ไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยคนที่เป็นอยู่นะไม่อยากให้เปลี่ยนแปลงคนที่ตายก็ไม่อยากให้ตายนะอันนี้สำหรับคนซึ่งไม่ได้ภาวนาก็คิดอย่างนั้นแต่คนที่ภาวนาก็จะเห็นความแก่ความเจ็บความตายเป็นเรื่องธรรมดานะทุกชีวิตที่เกิดมามีจุดตั้งต้นจากความเกิดมีจุดสิ้นสุดลงที่ความตายแต่ตายแล้วก็ไม่ได้สิ้นสุดหรอกพอตายแล้วมันก็คือเริ่มต้นชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกมีแต่เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไปแล้วแต่เวรแต่กรรมจะชักพาไปวนเวียนไปชีวิตนี้เป็นของไม่แน่นอนชีวิตนี้ไม่ยั่งยืนความตายเป็นของแน่นอนนะไม่มีใครหนีพ้นเนี่ยพอเราไปงานศพเราไปพิจารณาเนี่ยใจมันรู้สึกหายซ่านะมันสงบรวมลงมานะสงบบางทีก็เกิดความรู้สึกสลดสังเวชบางทีก็เกิดความสุขนะเห็นซากศพแห่งคนตายพิจารณาลงไปเป็นธรรมะจิตก็เบิกบานขึ้นมาในตำรามีอยู่นะบอกว่าซากศพเนี่ยคือดอกไม้ของพระอริยเจ้างั้นพระอริยะเนี่ยเวลาเห็นศพนะจะไม่ได้เสียอกเสียใจอะไรนะแต่จะเบิกบานมันเป็นเรื่องประหลาดนะมันจะเบิกบานคนนี้แสดงธรรมะให้ดูไม่ได้เบิกบานที่เขาตายแต่เบิกบานที่ได้เห็นธรรมะได้เห็นพยานของธรรมะนะเนี่ยจิตใจมันก็มีความสุขมีความสงบมีความอิ่มเอิบขึ้นมาไม่ร้องห่มร้องไห้หรอกมีแต่ความเบิกบานเนี่ยสมาธิเขาเกิดนะแค่ไปงานศพเรียกว่ามีมรณสตินะเพราะฉะนั้นการที่เราน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์มันเดียวนะที่เราชอบนะเป็นอารมณ์ที่เป็นกุศลจิตใจเราจะได้สมาธิขึ้นมามีความสุขมีความสงบนะเห็นไหมถือศีลก็มีความสุขมีความสงบนะมีสมาธิเราได้ความสงบมีความสุขถือศีลเราก็มีความสงบสงบกายสงบวาจาทำสมาธิสงบใจสงบกายสงบวาจาก็มีความสุขระดับหนึ่งทำสมาธิเนี่ยสงบเข้าถึงใจมีความสุขไปอีกระดับหนึ่งนี่ถ้าเราเจริญปัญญาเราจะพบความสุขที่มหาศาลยิ่งกว่านั้นอีกเวลาเราเจริญปัญญาคือเราดูความเป็นจริงของรูปนามกายใจเราเห็นรูปที่ยืนที่เดินที่นั่งที่นอนอยู่เนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเห็นรูปที่หายใจออกรูปที่หายใจเข้าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเห็นร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนไม่ใช่เราเป็นวัตถุธาตุเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเห็นร่างกายที่หายใจออกหายใจเข้าไม่ใช่เรานะ
เหมือนถุงลมนะดูดลมเข้าไปแล้วก็ปล่อยลมออกไปนะเห็นร่างกายเป็นแค่วัตถุเงี้ยนะเราเดินปัญญาเรื่อยๆไปดูไปหรือเราเห็นความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นในร่างกายนะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเห็นความสุขความทุกข์ความเฉยๆที่เกิดขึ้นในจิตใจนะความสุขในใจเกิดขึ้นแล้วก็ดับความทุกข์ในใจเกิดแล้วก็ดับความเฉยๆในจิตใจเกิดแล้วก็ดับเฝ้ารู้เฝ้าดูไปด้วยเห็นแต่เกิดดับเกิดดับนะหรือเราเห็นจิตใจของเราที่เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างจิตใจที่เป็นกุศลก็เกิดดับจิตโลภจิตโกรธจิตหลงก็อยู่ชั่วคราวเกิดแล้วก็ดับเนี่ยตามรู้ตามดูไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นนะความดีความชั่วความสุขความทุกข์อะไรเนี่ยเป็นของชั่วคราวทั้งหมดเลยร่างกายก็ไม่ใช่ตัวเรานี้ตัวจิตเองก็เกิดดับเดี๋ยวก็เป็นจิตผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นจิตผู้คิดเดี๋ยวก็เป็นจิตผู้เพ่งเดี๋ยวก็เป็นจิตที่วิ่งไปดูรูปเป็นจิตที่ฟังเสียงเป็นจิตที่ดมกลิ่นเป็นจิตที่ลิ้มรสนะเป็นจิตที่รู้สัมผัสทางกายเป็นจิตที่คิดนึกปรุงแต่งทางใจนะจิตแต่ละชนิดเกิดแล้วดับทั้งสิ้นตอนหลวงพ่อหัดภาวนาแรกๆนะหลวงพ่อรู้สึกว่าจิตมันวิ่งไปมันวิ่งไปดูรูปพอเรารู้ทันมันก็วิ่งกลับมาเดี๋ยวมันก็วิ่งไปฟังเสียงพอเรารู้ทันมันก็กลับมาเป็นผู้รู้นะเราเห็นจิตนั้นเหมือนแมงมุมเดี๋ยววิ่งไปข้างซ้ายเดี๋ยววิ่งไปข้างขวานะวิ่งแล้วก็กลับมาอยู่ที่ศูนย์กลางนะบางคนเลยบอกให้อยู่ที่ศูนย์กลางนี่แหละดีนะอันนั้นเป็นสมถะเท่านั้นแหละนะแล้วความจริงค่อยภาวนาเรื่อยๆนะเสร็จแล้วหลวงพ่อก็เห็นนะว่าจิตมันเกิดดับเนี่ยว่ะนะเดี๋ยวมันก็ไปทางตามันทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเห็นอย่างนี้นะจิตไม่ได้คงที่วันหนึ่งก็เลยหาเรื่องถามหลวงปู่ดูลนะหลวงปู่ครับจิตมันอยู่ที่ไหนเราคิดว่าจิตมันอยู่กลางหน้าอกเนี่ยพอมันไปแล้วมันก็กลับมาไปแล้วก็กลับมาไม่ว่าไปที่ไหนนะเดี๋ยวมันก็กลับมาที่นี่เลยคิดว่าจิตอยู่ที่หน้าอกนะเลยต้องคอยดูที่หน้าอกบางคนก็ดูเหนือสะดือ2 นิ้วอะไรนี่แล้วแต่จะตั้งนะหลวงปู่บอกว่าจิตไม่มีที่ตั้งนะจิตเกิดที่ไหนก็ดับที่นั้นนี่ญาณทัศนะของหลวงปู่นะท่านไม่ได้เป็นมหาปริญญาอะไรหรอกนะไม่ได้เรียนอะไรมากมายท่านภาวนาเอาท่านพบว่าจิตเกิดที่ไหนจิตก็ดับที่นั้นนะเราว่าโอ้สาธุเราจะไม่ต้องมานั่งเฝ้าไอ้ตัวนี้ละแต่เราเห็นจิตมันดับเราเห็นเนี่ยจิตนะมันเป็นผู้รู้จิตผู้รู้ดับเกิดจิตที่ไปดูจิตที่ไปดูดับเกิดจิตผู้รู้จิตผู้รู้ดับเกิดจิตที่ไปฟังเพราะฉะนั้นจิตที่เป็นผู้รู้จิตที่เป็นผู้คิดจิตที่ไปดูรูปไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายนะเป็นคนละดวงกันนะจิตไปเกิดที่ตาไปรู้รูปแล้วก็ดับลงที่ตาจิตไปฟังเสียงทางหูเกิดที่หูแล้วก็ดับลงที่หูจิตไม่ได้มีดวงเดียวนะแต่เกิดดับสลับสับเปลี่ยนไปทางทวารทั้ง6นะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหลวงปู่เลยบอกจิตเกิดที่ไหนก็ดับที่นั้นแหละนะถ้าเรายังภาวนาแล้วเราเห็นว่าจิตมีดวงเดียวเดี๋ยววิ่งไปทางตาแล้วก็วิ่งกลับมาวิ่งไปทางหูแล้ววิ่งกลับมาอันนี้เรียกว่าสันตติยังไม่ขาดเราเห็นว่าจิตเป็นอมตะนะจิตมีดวงเดียวเป็นอมตะแต่ว่าร่อนเร่ไปเรื่อยๆตายแล้วก็ไอ้จิตดวงเดิมเนี่ยข้ามภพข้ามชาติไปอันนี้มิจฉาทิฏฐินะถ้าเราภาวนาจริงๆสติเราว่องไวสมาธิเรามากพอเราก็จะมีปัญญาเห็นจิตเกิดทางตาก็ดับที่ตานั่นแหละจิตเกิดที่หูก็ดับที่หูจิตเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้นแหละนะจิตไม่ได้มีดวงเดียววิ่งไปวิ่งมาไม่เหมือนแมงมุมวิ่งไปซ้ายวิ่งไปขวาแล้วก็กลับมาอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นไม่ต้องรักษาจิตมีหน้าที่รู้แค่ว่าจิตไปที่ตารู้ทันจิตไปทางหูรู้ทันนะถ้าไปทางตาแล้วรู้ไม่ทันก็จะเกิดค
ความยินดียินร้ายเกิดกุศลอกุศลอะไรตามมาเกิดสุขเกิดทุกข์ทางใจตามมาไปทางหูทางจมูกทางลิ้นถ้าเรารู้ไม่ทันเราก็จะเกิดความชอบความไม่ชอบยินดียินร้ายเกิดกุศลเกิดอกุศลอะไรขึ้นมาจิตอยู่ในโลกของความคิดใช่ไหมก็เกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วอะไรขึ้นมาแล้วหลงไปเรื่อยๆแต่ถ้าสติเราเร็วเราก็เห็นนะจิตเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาตัวนี้เรียกว่าสันตติคือความสืบเนื่องมันขาดสันตติเป็นภาพลวงตาทำให้เราเห็นของไม่เที่ยงว่าเที่ยงจิตนี่เป็นของไม่เที่ยงแต่มันเกิดดับต่อเนื่องกันรวดเร็วเราก็เลยคิดว่ามันเที่ยงมันคล้ายๆฟิล์มหนังสมัยโบราณนะที่เป็นฟิล์มยาวๆอ่ะแต่ละฟิล์มเป็นรูปหนึ่งรูปหนึ่งรูปหนึ่งแต่ละรูปไม่เคลื่อนไหวนะแล้วพอเราเลื่อนฟิล์มเร็วๆก็เป็นตัวละครที่กระดุกกระดิกเคลื่อนไหวได้เราเลยคิดว่าเนี่ยตัวนี้มันเที่ยงถ้าเราไปดูที่ฟิล์มเราจะรู้เลยให้ตัวนี้มันกระดิกไม่ได้หรอกนะเป็นรูปหนึ่งอีกอันหนึ่งต่างกับเดิมนิดหนึ่งอีกฟิล์มหนึ่งนะอีกภาพหนึ่งก็ต่างกับเดิมอีกนิดหนึ่งนะที่จริงแล้วมันคนละรูปกันนะจิตก็เหมือนจิตคนละดวงแต่มันถี่ยิบต่อกันมันก็เลยเกิดภาพลวงตาว่าจิตมีอันเดียวแล้วกระดุกกระดิกได้เหมือนตัวละครในหนังนะเคลื่อนไหวได้ทั้งที่ความจริงมันไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนมันเกิดตรงนี้แล้วมันก็ดับตรงนี้นั่นแหละนะเพียงแต่ว่ามันมีรูปที่สืบเนื่องกันเยอะแยะคำว่าสืบเนื่องนั่นแหละคือคำว่าสันตตินะงั้นตราบใดที่สันตติไม่ขาดนะยังไม่มีวิปัสสนาจริงไม่เห็นเกิดดับจะเห็นว่ามันเที่ยงนะเนี่ยค่อยๆหัดดูนะพอเราภาวนานะเกิดปัญญาเข้าใจอะไรอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ยจิตจะมีความสุขความสุขอันนี้ไม่เหมือนความสุขของสมาธิไม่เหมือนความสุขของการรักษาศีลนะความสุขของปัญญาเนี่ยมันอิ่มมันอิ่มอกอิ่มใจนะมันไม่ได้เสพติดหรอกแต่มันอิ่มใจแล้วก็อยู่ได้ไม่กี่วันนะก็ดับแล้วก็ภาวนาของเราไปมีศีลมีสมาธิมีปัญญาไปความสุขที่เหนือกว่านั้นคือความสุขของวิมุตติโดยเฉพาะความสุขของพระนิพพานอันนี้พูดไปพวกเราก็ยังไม่เห็นนะค่อยทำศีลสมาธิปัญญาของเราให้แก่รอบไปแล้ววันหนึ่งเราจะเห็นสัมผัสความสุขของพระนิพพานได้ตรงนี้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่านิพพานังปรมังสุขขังพระนิพพานเป็นบรมสุขสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีแล้วสิ่งที่เรียกว่าสงบคือพระนิพพานนะพระนิพพานคือสุดยอดของความสงบเนี่ยค่อยภาวนานะนิพพานมันมีความสุขยังไงมันหลุดออกจากโลกนะพ้นจากโลกมันก็อยู่อย่างนี้แต่ใจที่มันสัมผัสพระนิพพานมันมองทะลุโลกไปมันเห็นแต่ความว่างเปล่าเห็นสัตว์ทั้งหลายเห็นต้นไม้ทั้งหลายก็ไม่ได้นิยามว่านี่คนนี่สัตว์นี่ต้นไม้นี่ผู้หญิงนี่ผู้ชายก็เห็นแค่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงตามเหตุตามปัจจัยของมันเท่านั้นเองในขณะที่จิตนั้นว่างจิตว่างสว่างว่างมีความสุขที่ไม่มีอะไรเหมือนนะเป็นความสุขของพระนิพพานเพราะงั้นถ้าเราต้องการมีชีวิตที่มีความสุขอย่าทำตัวเหมือนหมาขี้เลื้อนหมาขี้เลื้อนอยู่ตรงนี้ก็คันต้องวิ่งไปอยู่ที่อื่นแล้วก็เดี๋ยวก็คันอีกก็วิ่งอีกการที่เราต้องวิ่งพล่านเที่ยวหาความสุขจากโลกภายนอกนะมันคือกิริยาอาการแบบเดียวกับหมาขี้เลื้อนนั่นแหละแต่เราก็ไม่ได้ว่าเขานะเพราะคนในโลกไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมไม่มีโอกาสได้สัมผัสพระธรรมเขายังจำเป็นต้องวิ่งพล่านไปเพราะคิดว่านั่นดีที่สุดสำหรับเขาแล้วเราก็อย่าว่าเขาเพราะเมื่อก่อนเราก็เป็นแบบนั้นแหละนี่พวกเราสะสมบุญบารมีเราได้ฟังธรรมเราได้ลงมือปฏิบัติธรรมเราได้เข้าใจธรรมะ
ชีวิตเราก็เข้าถึงสันติสุขที่แท้จริงมากขึ้นนะนี่เราไม่ว่าเขาเราก็ดูเขาด้วยความเห็นใจนะเมื่อก่อนเราก็เหมือนเขาแหละโง่บ้าเซ่อเหมือนกันไม่ได้ดีไม่เร็วกว่าเขาหรอกเพียงแต่ว่ารักดีนะมีความขวนขวายที่จะศึกษาเรียนรู้ธรรมะจิตใจเราก็เข้าถึงความสุขความสงบมากขึ้นมองคนอื่นมองเศรษฐศาสตร์อื่นนะมันคือเพื่อนร่วมทุกข์ด้วยกันมาแต่ขณะนี้เราหนีจากเพื่อนทั้งหลายแล้วล่ะเพื่อนยังไม่พ้นนะเราก็ได้ตั้งความปรารถนาดีไปนะหวังว่าวันหนึ่งเพื่อนจะได้พ้นทุกข์นะพ้นจากการดำเนินกิริยาการแบบหมาขี้เลือนวิ่งไปคันไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นใจเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครนะใจมันจะร่มเย็นเป็นสุขมีศีลโดยไม่ได้รักษามีสมาธิโดยไม่ต้องทำมีความรู้ถูกความเข้าใจถูกคือปัญญาแก่รอบแล้วทุกอย่างว่างเปล่าทุกอย่างว่างไม่มีอะไรถ้าใจไม่ยึดมันไม่มีอะไรถ้าใจยึดมันก็มีขึ้นมางั้นสุดยอดคำสอนของพระพุทธเจ้านะคือไม่ยึดถือนะเราปฏิบัติจนเราไม่ยึดถือสิ่งใดสิ่งหนึ่งในโลกไม่ยึดถือกระทั่งกายไม่ยึดถือกระทั่งจิตใจตนเองเมื่อไม่ยึดถือก็วางพอวางแล้วใจเราก็เข้าสู่สันติสุขที่แท้จริงมันสงบสุขว่างสว่างสะอาดสิ่งเหล่านี้ไม่มีที่อื่นนะมีอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อเรานึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงบุญคุณของท่านธรรมะที่อัศจรรย์อย่างนี้ท่านค้นพบมาได้น่าอัศจรรย์จริงๆปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะมันไม่ใช่พวกเราเก่งนะเราตามพระพุทธเจ้าไปพระพุทธเจ้าท่านเก่งเราไม่ได้เก่งอะไรเราก็หมาขี้เลื้อนเก่าตัวหนึ่งเหมือนกันวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะขอให้เลิกเป็นหมาขี้เลื้อนสักทีนะใครยังรักเป็นหมาขี้เลื้อนก็ต้องเป็นหมาขี้เลื้อนต่อไปนั่นแหละนี่แหละเสรีภาพอยากเป็นหมาขี้เลื้อนก็ได้เป็นอยากพ้นทุกข์พ้นโลกพ้นสงสารก็เป็นเสรีภาพที่เราจะฝึกตัวเองแล้วนี่แหละคือเสมอภาคยุติธรรมเสมอภาคไม่ใช่ว่าคนดีกับคนชั่วได้รับผลที่เท่ากันไม่ใช่เสมอภาคก็คือได้รับผลตามเหตุที่ทำอย่างเท่าเทียมกันถ้าคนนี้เจริญปัญญาได้อย่างนี้อีกคนหนึ่งก็เจริญปัญญาได้อย่างเดียวกันก็สามารถเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นนั้นเดียวกันนะเสมอภาคกันตรงนี้ในโลกไม่มีเสรีภาพจริงหรอกในโลกไม่มีเสมอภาคจริงในโลกไม่มีพลาดอนภาพความรู้สึกเป็นพี่เป็นน้องไม่มีจริงหรอกมีแต่คำขวัญนะแต่ถ้าใจเราพ้นทุกข์พ้นกิเลสแล้วนั่นแหละเรามีเสรีภาพที่แท้จริงนะเรารู้ถึงความเสมอภาคตามกฎแห่งกรรมอย่างแท้จริงมีพลาดอนภาพนะทุกอย่างเสมอกันเหมือนพี่เหมือนน้องกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่เฉพาะพวกเราด้วยกันนะกระทั่งกับพระพุทธเจ้าจิตที่บริสุทธิ์ของสาวกนะกับจิตที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้ายังเสมอเป็นอันเดียวกันเลยนะเนี่ยเท่าเทียมกันเป็นพี่เหมือนน้องกันนะเพราะฉะนั้นในโลกไม่มีจริงนะมีแต่คำขวัญที่นักการเมืองเอามาหลอกให้เราวิ่งพล่านไปเท่านั้นถ้าอยากได้สิ่งเหล่านี้ก็ภาวนาแล้ววันหนึ่งจะเจอของจริงเบอร์หนึ่งมีเป้าหมายชัดเจนขึ้นให้ความสำคัญกับการภาวนาและรักษาศีลอย่างตั้งใจเดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันเห็นการปรุงแต่งของกายและจิตใจโดยใช้โยนิโสมนสิการสำรวจตัวเองช่วงนี้เห็นโทสะเกิดทีๆเห็นแล้วโทสะเบาบางลงไปได้เองและเห็นกายยืนเดินนั่งนอน
เห็นขันทำงานได้เอง ขอคำชี้แนะเพิ่มเติมค่ะดีนะแต่อย่าน้อมจิตให้มันนิ่งๆอยู่ยังทำอยู่นะทำจิตให้นิ่งๆอันนี้ก็เหมือนคนติดยาเสพติดนะเป็นน้อมมีความสุขนิ่งๆนะปล่อยให้ทุกอย่างทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมนะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปเรารู้มันด้วยความเป็นกลางนะรู้ไปเรื่อยๆที่เดินปัญญานะดีแล้วละนะเพียงแต่ปรับเรื่องสมาธิให้จิตมันเป็นปกตินิดหนึ่งจิตตรงนี้เราแต่งขึ้นมารู้สึกไหมเรากำลังแต่งให้จิตนิ่งๆอยู่อย่าไปแต่งมันจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านจิตสงบรู้ว่าสงบนะไม่ใช่ไปแต่งแล้วก็เพลินๆนิ่งๆนะไม่ดีหรอกเสียเวลาปล่อยออกมายังไม่หมดแลบลิ้นดึงหูตัวเองสิหูซ้ายทีหูขวาทีโอ้ยังไม่หลุด ดูออกไหมยังติดอยู่นะถ้าดูออกก็โอเคแล้วไม่ต้องแก้หรอกถ้ารู้ทันเดี๋ยวมันก็หายเองแหละเพราะมันไม่เที่ยงไม่ต้องไปนั่งแก้มันนะเบอร์สองใช้การดูลมหายใจเข้าพุทธออกโทมีอะไรโผล่ขึ้นในใจรู้ทันแต่รู้ทันได้ช้าเพราะติดเฉยติดหลงคิดมานานเพียรฝึกมีสติรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันเวลาปวดร้าวร่างกายมักภาวนาว่ามันเป็นเช่นนั้นเองรู้สึกจิตเป็นกลางได้มากขึ้นบางทีปวดร้าวร่างกายมากจนเกิดโทสะถดถอยเบื่อมากๆเบื่อตัวเองขอการบ้านไปทำต่อค่ะไปทำอย่างที่ทำนี่แหละดีแล้วนะทำไปแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไม่รีบร้อนอะไรหรอกนะมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันไปค่อยๆทำไปได้แค่ไหนแค่นั้นไม่รีบนะถ้ายิ่งลุกลี้ลุกหล่นยิ่งช้าอยากได้ผลเร็วๆยิ่งช้านะอย่าไปอยากทำเหตุไปทำผลมันมาเองดีนะที่ฝึกอยู่ดีทำอีกเบอร์สามปฏิบัติตามรูปแบบวันละ 15-20 นาทีพร้อมกับสวดมนต์ในชีวิตประจำวันตามดูกายดูใจอย่างต่อเนื่องบางทีหลงและเผลอก็รู้บ้างและก็พยายามทำให้รู้อย่างเนืองๆตามรู้อารมณ์หยาบและอารมณ์ละเอียดในเรื่องของโลภโกรธหลงและมองเห็นกิเลสที่เกิดขึ้นขอหลวงปู่เมตตาชี้ทางการปฏิบัติเพิ่มเติมครับลองหายใจซิหายใจแล้วรู้สึกตัวลองทำซิรู้สึกไหมจิตตรงนี้กับตะเกียบไม่เหมือนกันแล้วนะดูออกไหมตะกี้มันไปข้างนอกนะงั้นเราสังเกตให้ดีอย่างจิตขนาดนี้รู้สึกไหมมันเป็นอีกแบบหนึ่งเลยอย่างนี้ดีนะแต่เราไม่ต้องรักษาหรอกจิตเราเป็นอย่างนี้เราก็รู้นะจิตพลาดไปจากตรงนี้เราก็รู้จิตเป็นยังไงเราก็รู้นะไม่ใช่ต้องอยู่ตรงนี้นะแต่ถ้าจิตเราหลงอยู่ตลอดเราจะดูอะไรไม่รู้เรื่องจริงถ้าจิตอย่างนี้มันตั้งมั่นมันเข้าฐานแล้วมันเดินปัญญาได้จริงสังเกตไหมพอจิตเข้ามาตรงนี้มันมีความสุขเกิดขึ้นเองตัวนี้แหละคือสุขของสมาธิที่หลวงพ่อพูดตะเกียงั้นเราจะมีความสุขหล่อเลี้ยงใจเราเป็นระยะนะใจเราก็จะอิ่มเอิบมีเรี่ยวมีแรงที่จะภาวนาไปเรื่อยๆถ้าเราไปทำนี่นะไม่มีความสุขอะไรแล้วไม่เดินปัญญาจริงนะให้ใจมันตั้งมั่นไว้แต่ไม่ดึงนะไม่รักษานะถ้ารักษาแล้วไม่มีความสุขแล้วเบอร์สี่อย่าตั้งใจแรงไปนะอย่าให้เครียดภาวนาให้มันสบายๆยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานเบอร์สี่นี่หวานแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวอย่างนี้จะหาแฟนได้ยังไงยิ้มให้มันหวานจริงๆยิ้มออกมาจากใจเลยทำได้ไหม
เบอร์ 4ว่ามา เบอร์ 4นั่งสมาธิดูกายหายใจเผลอเพ่งหรือหลงพยายามรู้ถ้ามีอาการคันก็เห็นความอยากไปดูเห็นโทสะเกิดเห็นความยึดไม่ยอมกลับไปที่ลมสักพักจิตวูบรวมเล็กๆรู้สึกเหมือนจิตอยู่ในกายได้ยินเสียงเห็นกายหายใจเห็นเวทนาแต่ใจแยกออกมาดูเฉยๆชีวิตประจำวันถ้ารู้สึกตัวจะดูกายทำงานเห็นความคิดจะเห็นตัวเองไปคิดขอคำแนะนำครับที่ไปเราโน้นรู้นี่รู้ถูกแล้วนะแต่คนที่ไปรู้มันนิ่งเกินไปรู้สึกไหมมันมีตัวหนึ่งนิ่งๆอยู่เรื่อยๆนะฆ่ามันให้ตายเลยอย่าให้เหลือให้เห็นนะทุกอย่างเกิดแล้วดับได้ทั้งสิ้นอย่าสงวนรักษาตัวนี้นะประคองถ้าเรารักษาตัวนี้นะตายไปนะเราก็ไปเป็นพระพรหมนะแล้วเราก็ไปรักษาตัวนี้ต่อนะแล้วพอหลุดจากภพพรหมส่วนมากลงข้างล่างนะกิเลสที่เคยซ่อนเร้นไว้ด้วยกำลังของฌานนะพอฌานหมดนะกิเลสพุ่งขึ้นมานะงั้นอย่าไปประคองตัวนี้ให้นิ่งๆอย่าจงใจนะแลบลิ้นทิ้งตรงนี้ดีกว่าตะกี้หน่อยหนึ่งแล้วรู้สึกไหมมันเบาลงถ้ามันหนักแน่นแข็งซึมทื่ออยู่นะไม่ดีหรอกนะให้มันเป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมดารู้สึกธรรมดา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 ไปธรรมดาดีที่สุดนะนะเห็นไหมใจมันเริ่มเคลื่อนที่ได้แล้วไม่งั้นมันไม่กระดุกกระดิกมันนิ่งอย่างนั้นเหมือนผีถูกมัดตราสังกระดุกดิกไม่ได้เห็นไหมใจมันขำเล็กๆขึ้นมาแล้วนะเห็นไหมมันทำงานได้แล้วแต่ถ้ามันนิ่งอย่างนี้มันไม่ทำงานไม่ทำอะไรนิ่งๆนะแก้ตัวนี้นะส่วนเรื่องเดินปัญญานะของคุณไม่ต้องห่วงนะพื้นของคุณนะปัญญาเยอะอยู่แล้วละปรับสมาธิให้ถูกเท่านั้นอย่าไปสงวนรักษาให้มันนิ่งๆคงที่ในรันดรอยู่เบอร์ 5 เบอร์ 5การปฏิบัติสมถกรรมฐานพัฒนามากขึ้นเมื่อจิตรวมสามารถถอยจิตออกมาเพื่อพิจารณากายเห็นว่าร่างกายเป็นถุงใส่สิ่งปฏิกูลไม่ใช่ตัวเราการเจริญปัญญาเห็นการเกิดและดับของจิตเมื่อกระทบอารมณ์ต่างๆได้บ่อยขึ้นแต่ยังเห็นไม่ชัดว่าจิตไม่ใช่ตัวเรามีสิ่งใดที่ยังผิดพลาดอยู่ครับไม่ผิดหรอกพิจารณากายไปอย่างนั้นถูกแล้วนะถ้าจิตมันจะมีกำลังขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ไปเห็นจิตเองแหละงั้นใช้กายไว้ที่ทำอยู่ดีทำอีกเบอร์ 6เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเบอร์ 4กลับไปเพ่งอีกแล้วรู้สึกไหมนะมันเคยชินนะจะเข้าช่องเดิมนะอย่าเข้าไปแล้วเนิ่นช้าเบอร์ 6เบอร์ 6จริตเป็นคนรักสุขรักสบายภาวนาในรูปแบบด้วยการดูร่างกายหายใจสลับกับดูร่างกายเดินระหว่างวันรู้สึกตัวอยู่เนืองพักหลังเห็นตัวพยายามประคองจิตเบื้องหลังของการประคองคือใจที่อยากดีติดดีรักสุขรังเกียจทุกข์ในการเข้าสมาธิรู้สึกว่าเป็นไปได้ง่ายขึ้นการภาวนายังอยู่ในทางหรือไม่ครับอยู่นะทำไปนะแต่ออกจากสมาธิแล้วพิจารณาร่างกายไปเลยนะดูร่างกายไปเป็นปฏิกูลเวลาสุภาพไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวเรานะมีแต่ความทุกข์เกิดขึ้นตลอดเวลาเดี๋ยวทุกข์ตรงนั้นเดี๋ยวทุกข์ตรงนี้อะไรเนี้ยพิจารณาอย่างนี้ไปเรื่อยๆพิจารณาพอสมควรแล้วก็กลับเข้าสมาธิไปออกจากสมาธิก็พิจารณาอีกเล่นที่กายนี่นะเบอร์ 7
เบอร์ 7ภาวนาในรูปแบบโดยนั่งสมาธิดูร่างกายหายใจเมื่อเกิดอาการคันตามร่างกายจิตสามารถแยกเห็นอาการคันได้แต่เมื่อเกิดความเจ็บป่วยจิตกลับไม่สามารถแยกได้ควรพัฒนาการภาวนาอย่างไรในการรับมือความเจ็บป่วยและความตายที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าครับที่เบอร์ 7ภาวนานะดีมากๆเลยนะดีเยี่ยมเลยภาวนาไปส่วนจิตจะยอมรับความตายได้ยอมรับความเจ็บได้เมื่อไหร่นะมันอยู่ที่ตัวปัญญามันยอมรับความจริงได้แค่ไหนเราทำเหตุที่ดูอยู่ทุกวันนี้ทำเหตุที่ดีอยู่แล้วนะถึงจุดหนึ่งมันก็ยอมรับแหละแต่ถ้ามันกังวลล่วงหน้านะแล้วก็พิจารณาไปเรามีความแก่เป็นธรรมดานะไม่สามารถจะพ้นจากความแก่ได้เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถพ้นจากความเจ็บไข้ได้เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถพ้นจากความตายได้พิจารณาอย่างนี้วันละหลายๆรอบนะแล้วเราจะเข้มแข็งนะจิตใจเราจะพัฒนาได้เร็วขึ้นเบอร์ 7ภาวนาดีมากๆเลยนะแต่พิจารณาธรรมะที่หลวงพ่อบอกตะเกียะเรามีความแก่เป็นธรรมดานะมีความเจ็บเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดาหนีไม่ได้นะพิจารณาไปเบอร์ 8เบอร์ 8ในรูปแบบฟังธรรมนั่งสมาธิเวลานั่งสมาธิจะติดสภาวะว่างไม่พัฒนาเห็นจิตตื่นก่อนขณะที่ตัวเองนอนหลับยังติดในความโลภและความหลงเห็นกิเลสบ้างบางตัวเวลาที่โลภมากๆโกรธแรงๆหรือน้อยใจทุกวันนี้หลงไปกับโลกดูไม่ค่อยทันมารู้สึกตัวก็ตอนพลบค่ำขอหลวงพ่อชี้แนะและแก้ไขให้ด้วยค่ะไปหลงมันทำไมโลกมันไม่มีอะไรหรอกนะมันหลอกให้เรากระโดดโลดเต้นไปวันๆหนึ่งเท่านั้นแต่อย่างถ้าเราทำมาหากินจำเป็นต้องอยู่กับโลกก็ต้องอยู่กับมันนะแต่อย่าเกลียดมันแล้วก็อย่าไปรักมันอยู่กับมันด้วยใจที่เป็นกลางนะอย่าไปเพลินกับมันแล้วก็ไม่ต้องไปเกลียดมันนะถึงเวลาเราก็ภาวนามีเวลาเมื่อไหร่เราก็ปฏิบัติเก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยๆทั้งวันนะไม่ต้องรอไปภาวนาทีเดียวตอนก่อนนอนนะเก็บไปเรื่อยๆดีนะเบอร์ 8เขาไปทำเอานะเบอร์ 1เอาอีกแล้วน้อมใจเข้าไปตรงนี้อีกแล้วดูออกไหมอย่าไปอยู่ตรงนั้นไม่ดีนะเบอร์ 4อย่าไปฆ่าใครแล้วเนี่ยนะทำใจเหี้ยมเกรียมจะตีให้กิเลสตายคาที่ไม่เอานะถอยออกมาเบอร์ 4พิจารณาร่างกายไปก็ได้นะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกเนี่ยดูไปเรื่อยๆมันจะได้ดึงให้จิตมันเคลื่อนออกจากตรงที่ติดอยู่เชิญกลับบ้านช่วงนี้หลวงพ่อรู้สึกเหนื่อยมีภารกิจต่อเนื่องยาวนานนะเป็นเดือนเลยไม่ได้หยุดสักวันหนึ่งกิจกรรมเยอะนี่เมื่อวันพฤหัสไปโรงพยาบาลเท้าบวมให้ตรวจแล้วก็เอาถุงเท้ามาใส่ก็ดีขึ้นนะเมื่อเช้าหมอมาดูหมอเอาอาการอย่างนี้เป็นอาการปกติของคนแก่แต่แก่แล้วมันชำรุดง่ายคิดถึงพระพุทธเจ้านะท่านเคยบอกพระอานนท์นะบอกว่าร่างกายท่านเนี่ยตอนนี้เหมือนเกวียนที่เก่าซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมจนไม่รู้จะซ่อมยังไงแล้วร่างกายเราตอนหนุ่มตอนสาวนะมันเหมือนเกวียนใหม่ๆเหมือนรถยนต์ใหม่ๆเพิ่งซื้อมานะแข็งแรงวิ่งไปหลายปีใช่ไหมเดี๋ยวไอ้โน่นพังเดี๋ยวนี่พังไปเรื่อยๆมันเป็นธรรมดา
ธรรมะธรรมดานะใจเรายอมรับได้เรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดาเรามีความพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักจากคนที่เรารักเป็นธรรมดาเนี่ยคือธรรมดาของโลกนะหัดพิจารณาบ่อยๆใจจะได้ไม่หลงโลกเอาเชิญกลับบ้านไปขับรถดีๆนะคนบ้ามันเยอะในตามถนนนะ